การันตีจริงมาชัวร์100%นะครับไม่ใช่สปอยแต่เป็นการแจ้งเตือนเลยว่าตู้ต่อไปที่จะมาในอนาคตต่อจากตัวของปอมเปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของจริงนั่นเลยเดี๋ยวเราไปวางแผนเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าถ้าตัวละครจริงเข้ามาแล้วเราจะต้องทำอะไรนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยไม่รีฟันเปิดบริการตลอด24ชั่วโมง เติมถูกเติมไวผมขอแนะนำร้านจอนชาวไร่เลยนะครับในวันนี้นะครับอย่างที่ตัวเกมนั้นมีการอัปเดตแล้วก็บอกมาแล้วเนี่ยว่าตู้ต่อไปนะครับที่จะเข้ามานั้นเป็นตัวจริงนั่นเองนะครับสำหรับตัวจริงเนี่ยก็เป็นตัวนักยิงเทียร์สูงนะครับที่หลายๆคนเนี่ยจะต้องจับต้องไว้นะครับเพราะว่าถ้าเอาจริงๆนะครับสำหรับตัวละครที่แบบในหมวดนักยิงเทียร์สูงเลยอ่ะ ก็จะเป็นตัวจริงนะครับหรือจะเป็น e-frit อะไรแบบนี้เนาะคือเสียงมันอาจจะไม่ดีนะเสียงผมมันอาจจะไม่ดีนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่สบายเนาะคือแบบวันเนี้ยกะจะไม่ทำแล้วแต่ว่ามันจะต้องทำอ่ะคือแบบในเมื่อตัวละครที่เป็นเทียร์สูงออกมาเราจะต้องมาคอยจัดเทียร์จัดในส่วนของกิจกรรมเนี่ยให้คุณผู้ชมได้คิดกันแล้วว่าเราจะสุ่มยังไงอะไรยังไงบ้างนะในส่วนอย่างที่หนึ่งเลยนะครับ สิ่งที่ตัวของจริงเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะจัดดีไหมหลายๆคนมีวางแผนไว้เยอะไงซึ่งก็อาจจะเป็นตัวรินนะครับแล้วก็จะเป็นตัวจริงตัวซีซ่าอะไรแบบเนี้ยทีนี้ตัวจริงเข้ามาเราทำยังไงดีนะครับเดี๋ยวถ้าเราสุ่มตัวจริงไปหมดแล้วตัวต่อไปเป็นตัวซีซ่าตัวต่อไปเป็นตัวของลินแบบเนี้ยเราก็จะไม่เหลือเพชรคืออย่างที่ผมบอกไปเลยว่า ถ้าตัวมันเก่งทั้ง3 ตัวแต่ว่าดาวมันน้อยอ่ะผมก็ยังไม่แนะนำคือถ้าจะทำแล้วคุณผู้ชมต้องทำแบบว่าจัดเต็มให้มันเลยนะครับก็คือเน้นทำไปเลยอย่างตัวผมอะถ้าตู้หน้าผมเตี้ยนกาชานะครับจริงมันเข้าใช่ไหมผมเนี่ยจะทำการสุ่มจริงนะครับแบบเต็มพิกัดเลยก็คือยัดให้หมดแล้วก็เอาให้ดาวตันไปเลยนั่นเองแล้วทีเนี้ยถ้าลินเข้าถามว่าข้ามได้ไหมคือมันก็ข้ามได้นะ เอาจริงๆข้ามได้นะครับมันก็เก่งเหมือนกันหมดแหละแต่แค่เราอาจจะไม่มีเพชรเราก็ข้ามตัวมันไปรอตัวเก่งข้างหน้าอีกทีนึงอย่างการข้ามก็ข้ามเดือนละตัวอะไรแบบนี้นั่นเองเนาะอย่างตัวจริงเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยพร้อมทำแล้วนะครับเพราะว่ามีในส่วนของสลามให้นะครับมีใบกาชาที่ดองไว้ให้แล้วก็จะมีเพชรเนี่ยเป็นแสนๆนะครับที่ทำให้ ซึ่งก็น่าจะได้ทำดาวตันกันเลยนะครับบอกเลยว่าดาวตันแน่นอนเดี๋ยวผมใส่เต็มเลยเพราะว่าจริงมันก็ใช้ได้ไงเก่งนะครับจะฆ่ามันไปทำไมในเมื่อมันเก่งอยู่แล้วถ้ามันเป็นตัวลินมาผมก็จะทำลินนะแต่ว่ามันเป็นตัวจริงก่อนไงก็เลยทำจริงไปเลยนะครับเลือกเอาคือมันเก่งหมดไงซีซ่าเนี่ยขาดไม่ได้แต่ว่าทีเนี้ยผมระแวงแค่ตัวลินกับตัวจริงนี่แหละว่าเราจะเลือกตัวไหนนั่นเองนะคุณผู้ชม ดังนั้นถ้ามันเป็นประมาณนี้ก็ใส่หนักจัดเต็มได้เลยอย่างตัวผมเองผมได้ใช้ไงก็คือว่าผมขาดแค่ตัวทีม2ในตัวทีม2เนี่ยมันก็จะเป็นทีมที่ผมเนี่ยขาดตัวดาเมจอยู่นะครับดาเมจยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่เพราะว่าตอนเนี้ยตัวของเมดูซ่าผมเป็นตัวดาเมจหลักใช่ปะคือถ้าเอาจริงมาเอามาแทนใครแน่นอนนะครับว่าผมจะสละแทงค์นี้ออกไปเลยนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัวของจริงแทนนั่นเองให้ตัวชิงหลงเป็นตัวยืนรับตัวเดียวนะครับน่าจะไหวเพราะว่าเรามีซับ2แล้วไง ดังนั้นตัวจริงเป็นสายนักยิงนะครับถ้ามันมี ATK สูงๆหรือว่ามีพลังโจมตีสูงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะคอมโบกับตัวของไครอนได้นี่นะครับในความคิดผมเลยนะแล้วก็สำหรับคนที่เล่นเป็นทีมมังกรเขียวอย่างเงี้ยคือก็สามารถเล่นได้นะครับเอาจริงๆเนี่ยมันไปกับทีมอื่นไม่ได้เลยนอกจากมังกรเขียวกับมังกรกระดูกอะที่ตัวจริงเนี่ยจะสามารถไปได้ถ้าตัวจริงเนี่ยไปเล่นกับทีมอื่นทีมฟ้าทีมอะไรแบบเนี้ย ตัวละครมันจะไม่เกิดเลยนะครับไปเล่นกับทีมแสงก็เล่นไม่เกิดเหมือนกันดังนั้นนะครับตัวจริงเนี่ยมันจะต้องเล่นมังกรกระดูกกับมังกรเขียวเนี่ยเป็นหลักเด้อเซิร์ฟเวอร์นอกนะครับก็สังเกตได้เลยว่าเขาจะเล่นมังกรเขียวกับมังกรกระดูกเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับถ้าจะปั้นตัวจริงอะไรประมาณนั้นเองเนาะอย่างทีมกระดูกเนี่ยมันสามารถเก็บบัฟลัดเวิร์ดได้ค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเอาตัวของคลีโอพัตตาเนี่ยมันเร่งบัฟลัดเวิร์ดได้หรือก็คือเร่งคำพูดสุดท้ายได้อะไรแบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะเล่นได้ดังนั้นนะสบายนะครับเดี๋ยวเอาจริงมาแล้วก็เอาซับตัวเนี้ยมายืนรับดาเมจได้สมมุติว่าผมถอดตัวนี้ออกไปใช่ไหมผมก็ยังสามารถที่จะเอาน้องตัวนี้มาชนได้นักข้าวมาตีอ่ะไอเนี่ยมันได้ลดดาเมจแบบระยะใกล้อ่ะที่ตีไปชิดตัวมันอ่ะ คื
กือบ 40%เลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันตายยากมากนะใครว่าตัวของกาลิกูลาไม่ดีเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเล่นทีมกระดูกมันเป็นตัวแบบคอมโบเลยเพราะว่าสกิลมันสามารถเอามายืนรับดาเมจได้ไงเมื่อตนเองนะครับถูกโจมตีระยะใกล้เนี่ยจะลดดาเมจ 36% นะครับเกือบ 40%นะนั่นหมายความว่าเราสามารถเอามายืนแบบว่าคอยรับนะครับดาเมจจากตัวที่มันจะล้วงเรานะครับเห็นไหมไอตัวเนี้ยมันจะล้วงเรานะสำหรับแพนด้าทีเนี้ยแพนด้ามันก็แรงใช่ไหมมันมาล้วงกับตีระยะใกล้แค่ตัวกาลิกูลาตีไม่เข้านะผมบอกไว้ก่อนเลยว่ายืนรับดาเมจได้เลยนะครับแล้วก็หิวเลือดสร้างโปรเทนหิวเลือดซ้ำๆเนาะแล้วทีเนี้ยคือถ้าทีมเรามันไม่มีแทงค์มันมีตัวนี้อยู่มันก็จะโดนล้วงหลังอีกถ้าเขามีนักฆ่าแบบ2 ตัวอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยก็แน่นอนนะครับว่ามันก็คงจะต้องสร้างยื้อให้ตัวดาเมจที่หนักๆแล้วก็ฮิวเลือดให้มันเนาะซึ่งสมมุติว่าเรามีนักยิง2 ตัวนะสมมุติผมเล่นนักยิง2 ตัวเด้อซึ่งเราก็อาจจะต้องแบบวางตัวดีๆนะครับที่แบบมันไม่บางเกินไปเนาะเนี่ยให้น้องยืนรับไปเลยเพราะเรามีนักยิง2 ตัวแล้วไงมีจริงนะครับมีเมดูซ่าแล้วก็ยอมไปเลยก็ได้นะครับเนี่ยเรามีโล่ที่หนาอยู่แล้วนะครับยังไงก็ไม่ตายแบบง่ายๆอยู่แล้วในช่วงนี้เนาะหลังจากนี้ก็ทำการแช่แข็งไปนะครับ เห็นปะคือมันตัดตัวนี้ออกไปได้เลยไอตัวกาลิกูลามันไม่ตายอยู่แล้วนะครับเราต้องมาระแวงไอพวกตัวดาเมจของเรานี่แหละเพราะว่าตัวกาลิกูลามันลดดาเมจไงไอตัวนั้นหายไปแล้วเห็นไหมทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ากาลิกูลาถึกมากนะอันนี้ผมจะบอกไว้ก่อนเนาะดังนั้นนะครับมันก็สามารถที่จะเอากาลิกูลาเนี่ยมายืนยื้อได้นะครับคือแบบว่าเอามาบังตัวนักฆ่าเอามาให้ชนกันเลยได้นะครับสำหรับกาลิกูลายังไงมันก็ไม่ตายแน่นอนนะครับเพราะว่ามันลดดาเมจโคตรสูงตัวนักฆ่ามันปิดกาลิกูลาไม่ได้อยู่แล้วอะไรประมาณนั้นเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ผมตั้งไว้แล้วว่าเนี่ยถ้าตัวจริงเข้ามาแล้วผมเล่นผมจะไม่ลงแท้งเลยนะครับอยากล้วงมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นดาเมจนักยิงเนี่ยถมไปเลย2 ตัวนะครับไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนั่นเองคุณผู้ชมดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชมก็สำหรับตัวของจริงนะครับเป็นตัวละครสายดาเมจที่เก่งนะครับทีนี้เนี่ยทีมส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นทีมเขียวทีมกระดูกกันอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะสุ่มได้เลยนะครับแต่ผมแนะนำว่าสุ่มแล้วต้องสุ่มทำให้ดาวสูงไปเลยเพราะว่าตัวจริงจะเก่งตอนดาวลุงเท่านั้นนะถ้าเราปลดดาวลุงให้ตัวจริงได้ตัวจริงจะมีการเจาะเกาะเนี่ยเพิ่มเติมประมาณเกือบ 40%เลยดังนั้นตัวละครมันเนี่ยเน้นเจาะเกาะจริงๆนะครับคุณผู้ชมก็จะต้องทำให้ถึงดาวลุ้งมันถึงจะเก่งเต็มประสิทธิภาพนั่นเองทีนี้ถ้าทำไม่ถึงดาวลุ้งมันจะเก่งไหมมันหายไปเยอะนะในเรื่องดาเมจเพราะว่าสกิลแบบหลักๆของมันเจาะเกาะ40 กว่า% มันอยู่ที่ดาวลุ้งไงก็เลยอาจจะต้องเร่งทำดาวลุ้งสำหรับใครที่ไม่มีเพชรใครไม่มีสลามดองไว้แบบเนี้ยก็อาจจะเล่นยากนิดนึงอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับมันก็อาจจะไม่เห็นความเก่งพอเราปั้นมาแล้วมันไม่ลุ้งเนี่ยมันไม่เก่งเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่ามันไม่เก่งอีกจริงๆมันเก่งมันต้องดาวลุงเท่านั้นนะสำหรับตัวจริงเนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยไม่ไหวแล้วนะครับพูดไม่ไหวแล้วตอนนี้คือแบบเฮ้ยป่วยอยู่ก็ยังจะมาพูดอีกนะคือแบบจริงๆผมทำคลิปแบบว่าตั้งแต่กลางวันแล้วแต่ไม่ไหวจริงๆแล้วทีนี้มันเริ่มเบานะครับก็เลยมาทำคลิปแนะนำคุณผู้ชมก่อนเบื้องต้นเพราะว่าในตัวจริงมันต้องทำจริงผมเคยแนะนำไปเยอะแล้วไงว่าตัวมันเก่งอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงจะต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ